เมื่อกล่าวถึงเทพเจ้าและเทพีของกรีกทุกคนคงรู้จักซุสเฮราหรือโพไซดอนซึ่งเป็นกลุ่มเทพเจ้าแห่งโอลิมปัสเพราะเทพกลุ่มนี้มีบทบาทสำคัญในเทพปกรณำกรีกแต่ความจริงแล้วก็ยังมีเทพเจ้าอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันและถือกำเนิดมาก่อนแต่ไม่ได้รับความนิยมในวัฒนธรรมสมัยใหม่เท่ากับกลุ่มเทพโอลิมปัสนั่นคือเหล่าเทพเจ้าไททันทั้ง12องค์ที่กำเนิดมาจากเทพเจ้ายูเรนัสกับเทพีไกอาที่ประกอบไปด้วยเทพและเทพีกลุ่มละ6องค์และถือว่าเป็นเทพเจ้ากลุ่มแรกๆของกรีกจะมีเทพเจ้าองค์ใดบ้างและมีประวัติความเป็นมาและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในด้านใดไปติดตามพร้อมๆกันได้ใน12เทพไททันในตำนานเทพปกรณำกรีกกันครับ1. โอเชียนัสในตำนานเทพเจ้ากรีกโอเชียนัสเป็นพี่ชายคนโตของกลุ่มเทพเจ้าไททันแต่งงานกับเทพีทีทิสหนึ่งในน้องสาวร่วมบิดามารดาของตนโอเชียนัสเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลแม่น้ำสายใหญ่ที่ล้อมรอบทั่วทั้งโลกและยังเป็นบิดาของโอเชียนิสเทพธิดาจิตวิญญาณแห่งมหาสมุทรและลำธารมากกว่า 3,000 ดวงที่สองสามีภรรยาสร้างขึ้นมาด้วยกันแต่เมื่อเทพโอเชียนัสและเทพีเทดิสอยู่ร่วมกันก็ส่งผลให้มีความอุดมสมบูรณ์มากเกินไปจนเริ่มทำให้เกิดน้ำท่วมทั้งสองจึงตัดสินใจเลิกรากันเพื่อหยุดความเสียหายทั้งหมดที่พวกเขาเป็นต้นเหตุภายหลังจากกลุ่มเทพเจ้าแห่งโอลิมปัสได้รับชัยชนะในสงครามเทพเจ้าและก้าวขึ้นมามีอำนาจโอเชียนัสได้มอบอาณาจักรของเขาให้กับโพไซดอนโดยที่ซุสยังคงให้โอเชียนัสมีชีวิตต่อไปในฐานะเทพเจ้าแห่งท้องทะเล 2. ทีทิสน้องสาวและภรรยาของเทพโอเชียนัสคือเทพีแห่งแม่น้ำและมารดาของโอซิอานิสแม้ว่าเธอจะไม่ได้มีบทบาทมากมายในตำนานเทพเจ้ากรีกและไม่ได้เป็นผู้นำในลัทธิใดของตนเองแต่ก็มักปรากฏภาพของทีทิสในลักษณะภาพโมเสกตกแต่งอยู่บริเวณอ่างอาบน้ำสระน้ำและไตรคลีเนียมที่เป็นโซฟาหรือเก้าอี้นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองแอนติออกและบริเวณชานเมืองไม่ว่าจะปรากฏตัวตามลำพังหรือปรากฏตัวพร้อมกับโอเชียนัสผู้เป็นสามีในตำนานกรีกบทบาทสำคัญของเทพีทีทิสจะอยู่ในช่วงที่เทพโครนัสเริ่มหวาดระแวงลูกๆของตนเองขณะที่เทพีเรอาผู้เป็นภรรยาของโครนัสก็พยายามจะปกป้องลูกจึงพาเทพีเฮรามาหาทีทิสที่มีสถานะเป็นพี่น้องกันซึ่งทีทิสก็เลี้ยงดูเฮรามาในฐานะลูกสาวของตนเองในภายหลังเทพีทีทิสยังช่วยลงโทษคาลิสโตชู้รักของซุสและอาคัสบุตรชายที่เกิดจากทั้งคู่แทนเฮราโดยหลังจากซุสเปลี่ยนคาลิสโตกับอาคัสเป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่และกลุ่มดาวหมีเล็กทีทิสก็สั่งห้ามไม่ให้กลุ่มดาวทั้งสองแตะผิวทะเลถือเป็นการบังคับให้วนเวียนอยู่บนท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องโดยไม่สามารถหยุดพักได้ 3. ไฮเพอเรียนเป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่างและการสังเกตการณ์ของกลุ่มเทพไททันไฮเพอเรียนแต่งงานกับเทพีทีอาน้องสาวของตัวเองและทั้งสองก็ให้กำเนิดเฮลิออสเทพแห่งดวงอาทิตย์เซลีนเทพีแห่งดวงจันทร์และอีออสเทพีแห่งรุ่งอรุณไฮเพอเรียนกับน้องชายอีก3คนได้แก่โคเออัสไคลอัสและไออาร์เพทัสเป็นผู้สร้างเสา4ต้นที่แยกชั้นฟ้ากับผืนดินออกจากกันซึ่งตามตำนานเสาทั้ง4ต้นนี้คือเสาที่ใช้ในการตรึงเทพยูเรนัสบิดาของพวกเขาไว้ขณะที่ถูกโครนัสลงโทษด้วยเขียว 4. ทีอาร์เป็นเทพีที่มีความงามอันน่าหลงไหลและอาจเรียกได้ว่าเป็นเทพีที่น่ารักที่สุดในบรรดาเทพีไททันทั้ง6องค์บทบาทหน้าที่ของเธอคือการเป็นเทพีแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์การมองเห็นและนิมิตของชาวกรีกและยังเป็นเทพีผู้ทำให้ทองคำเงินและอัญมณีมีความแวววาวและปรากฏคุณค่าที่แท้จริงด้วยเหตุนี้เธอจึงเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเทพีไฮเพอเรียนพี่ชายร่วมอุทธรนอกจากนี้เทพีทีอายังเป็นเทพยากรในภูมิภาคฟริโตอิสทางตอนใต้สุดของเมืองเทสซาลีเทพีทีอาแทบจะไม่ปรากฏในเทพปกรณำจะมีก็แต่เฉพาะในตำราบางฉบับและบางประเพณีที่หายากเท่านั้นโดยส่วนใหญ่ความสำคัญจะอยู่ที่ลูกๆทั้ง3คือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และรุ่งอรุณที่เธอให้กำเนิดมากกว่า 5. โคไออัสเป็นตัวตนที่ไม่ค่อยชัดเจนและเช่นเดียวกับเทพไททันส่วนใหญ่โคไออัสไม่ได้มีบทบาทในตำนานเทพเจ้ากรีกมากนักโดยนอกจากจะปรากฏนามเป็นหนึ่งในกลุ่มเทพไททันแล้วก็มีส่วนในเรื่องราวของลูกหลานบ้างเท่านั้น
เทพโคไออัสเป็นผู้ดูแลเสาหลักแห่งทิศเหนือและเป็นเทพเจ้าแห่งความเฉลียวฉลาดคำพยากรณ์และการคาดการณ์อนาคตของกลุ่มเทพไททันโคไออัสแต่งงานกับเทพีฟีบีผู้เป็นน้องสาวทั้งคู่ให้กำเนิดลูกสาว2 คนคือแอสทีเรียกับลีโตซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในตำนานเทพกรณามกรีกในเวลาต่อมาเนื่องจากลูกสาวทั้งสองถูกเทพซุสตามเกี้ยวพาราสีฝ่ายแอสทีเรียต้องการหลบหนีจากซุสจึงแปลงกายเป็นนกกระทาและจมตัวเองลงกลายเป็นเกาะในทะเลอีเจียนส่วนลีโตเมื่อตั้งครรภ์กับซุสก็ไม่มีสถานที่ใดให้เธออยู่อาศัยยกเว้นแต่ก็เกาะที่เป็นพี่สาวของเธอเองซึ่งเป็นสถานที่เดียวในโลกที่ยินดีต้อนรับเธอกับลูกด้วยการฝ่าฝืนคำสั่งของเทพีเฮราที่ห้ามไม่ให้สถานที่พักพิงแก่ลีโตภายหลังเมื่อแอสทีเรียกลายเป็นสถานที่เกิดของฝาแฝดอพอลโลกับอาร์เทมิสเกาะแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าเดลอสและกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเทพอพอลโลสืบต่อมา 6. ฟีบีเทพีฟีบีเป็นเทพีแห่งสติปัญญาและการทำนายทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์เช่นเดียวกับหลานสาวอย่างเทพีอาร์เทมิสโดยพลังที่สำคัญที่สุดของฟีบีคือการพยากรณ์ที่มีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับคำพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงแห่งเดลฟีซึ่งเกี่ยวโยงกับเทพอพอลโลหลานชายของเธอในเวลาต่อมาตามตำนานเทพีฟีบีได้รับหน้าที่ควบคุมการพยากรณ์ที่เดลฟีจากเทพีเทมิสผู้เป็นพี่สาวซึ่งได้รับมาจากแม่หรือเทพีไกอาอีกทอดหนึ่งก่อนที่เธอจะส่งต่อให้กับเทพอพอลโล 7. ไคลอัสเช่นเดียวกับเทพไททันอื่นๆเทพไคลอัสขาดรายละเอียดเกี่ยวกับอุปนิสัยหรือลักษณะส่วนตัวค่อนข้างมากและไม่มีทั้งอาณาเขตหรือตำนานที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเองมีเพียงบทบาทเล็กน้อยที่ปรากฏออกมาในช่วงที่ทำสงครามกับเทพโอลิมปัสที่ต้องการโค่นล้มเทพไททันในท้ายที่สุดแล้วไคลอัสถูกจองจำในคุกทาทารัสไคลอัสเป็นเทพเจ้าแห่งกลุ่มดาวแต่งงานกับยูริเบียน้องสาวต่างบิดาที่เกิดจากเทพีไกอากับสามีคนที่2พอนตัสเทพเจ้าแห่งทะเลโบราณหนึ่งในเทพยุคดึกดำบรรพ์ของกรีกทั้งสองให้กำเนิดลูกชาย3 คนได้แก่แอสเทรียสเทพเจ้าแห่งพรบค่ำแพลลัสเทพเจ้าแห่งสงครามและกลศึกและเพอร์ซิสเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง 8. เนโมซินเป็นเทพีแห่งความทรงจำและผู้ให้คำพยากรณ์แก่โทรโฟนิอัสผู้ที่ถูกแผ่นดินสูบลงไปจากนั้นก็อาศัยอยู่ใต้ดินในเมืองโบเอโอเทียด้วยฐานะผู้เผยคำพยากรณ์ของเทพเจ้าเทพีเนโมซินไม่ได้แต่งงานกับพี่ชายคนใดคนหนึ่งของเธอแต่ได้กลับไปหลับนอนกับเทพซุสหลานชายของตัวเองเป็นเวลา9 วันติดต่อกันส่งผลให้เธอกลายเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดมิวส์เหล่าเทพธิดาทั้ง9 องค์ผู้สร้างแรงบันดาลใจในด้านวรรณคดีวิทยาศาสตร์และศิลปะซึ่งประกอบไปด้วยไคลโอยูเรเนียเมลพอมินีทาไลอาเทรปซิคอเรแคลิโอพีเอราโตโพลิฮิมเนียและยูเทอร์พีซึ่งล้วนมีบทบาทในการสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ให้กับศิลปินและนักปรัชญาในศิลปะวิทยาการแขนงต่างๆ 9. ไออาร์เพทัสสถานะของเทพไออาร์เพทัสจะมีความแตกต่างกันไปตามแหล่งที่มาโดยเป็นทั้งเทพเจ้าแห่งงานฝีมือและเทพแห่งความตายไออาร์เพทัสแต่งงานกับหลานสาวหนึ่งในเทพธิดาโอซิอานิสที่ชื่อคลีเมนีทั้ง2 คนให้กำเนิดบุตรชายด้วยกัน4 คนได้แก่แอตลัสโพรมิทิอุสเอพิมิทิอุสและเมนอยติอุสซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์กลุ่มแรกแต่ละคนก็ถ่ายทอดคุณสมบัติที่เป็นอันตรายมาสู่มนุษยชาติทั้งความกล้าหาญอุบายความโง่เขลาและความรุนแรง 10. เทมิสเป็นเทพีและตัวตนของความยุติธรรมระเบียบศักดิ์สิทธิ์กฎหมายประเพณีและศีลธรรมซึ่งเป็นที่มาของสัญลักษณ์ประจำตัวที่เป็นตาช่างแห่งความยุติธรรมนอกจากนี้เธอยังมีฐานะที่เป็นภรรยาคนที่2ของเทพซุสที่ช่วยให้เขามีอำนาจเหนือเทพเจ้าองค์อื่นๆเทพีเทมิสเป็นผู้สร้างกฎศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาแทนที่อำนาจของเหล่าเทพเจ้าด้วยการแสดงออกในรูปแบบต่างๆมากมายทั้งยังเป็นผู้กำหนดโชคชะตาและการเวลาด้วยเหตุนี้เธอจึงมีความเกี่ยวข้องกับการพยากรณ์และคำทำนายมากมายรวมถึงการเป็นเทพีหลักที่ให้คำพยากรณ์ที่เดลฟีเช่นเดียวกับเทพีฟีบีผู้เป็นน้องสาวเทพีเทมิสชื่นชอบเทพอพอลโลมากจนในที่สุดเธอจึงส่งมอบหน้าที่เทพแห่งการพยากรณ์ให้แก่หลานชาย 11. โครนัสแม่เทพโครนัสจะเป็นลูกชายคนสุดท้องและน้องชายที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาเทพไททันรุ่นแรก
แต่เขาก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจนกลายเป็นผู้นำกลุ่มเทพไททันโครนัสเป็นเทพผู้ปกครองจักรวาลและผู้ล้มล้างบิดาอย่างเทพยูเรนัสก่อนจะขึ้นปกครองในช่วงยุคทองตามตำนานของกรีกจนกระทั่งถูกเทพซุสโค่นล้มอำนาจและสั่งจองจำไว้ในคุกทาทารัสช่วงยุคทองที่อยู่ภายใต้การปกครองของเทพโครนัสในช่วงเวลาสั้นๆนั้นนับว่าโลกมีความสงบสุขและความสามัคคีอย่างสมบูรณ์เนื่องจากความชั่วร้ายยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแต่เพราะโครนัสไม่ได้ปลดปล่อยพี่น้องตามที่ให้สัญญาไว้ในไม่ช้าเทพีไกอาผู้เป็นแม่ก็โกรธและเริ่มวางแผนล้มอำนาจของเขาส่วนโครนัสที่ล่วงรู้คำทำนายว่าเมื่อโครนัสโค่นล้มบิดาของตนได้ลูกคนหนึ่งก็จะโค่นล้มตนเช่นเดียวกันดังนั้นเขาจึงกลืนลูกทั้งหมดที่เกิดจากเทพีเรอาผู้เป็นภรรยาและพี่สาวลงท้องทันทีที่คลอดออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นไปตามคำพยากรณ์ 12. เรอาเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์และภาวะเจริญพันธุ์นับเป็นเทพเจ้ากลุ่มไททันที่มีบทบาทสำคัญเนื่องจากเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดเทพเจ้าโอลิมปัสผู้อาวุโสทั้ง5องค์ได้แก่เฮสเทียดิมิเทอร์เฮราโพไซดอนและซูสรวมถึงฮาเดสราชาแห่งยมโลกด้วยเหตุนี้เทพีเรอาจึงเป็นที่รู้จักในนามพระมารดาแห่งเทพเจ้าตามประเพณียุคแรกและสำหรับชาวกรีกยุคคลาสสิกนั้นก็ยกย่องให้เธอเป็นมารดาของเทพและเทพีแห่งโอลิมปัสหลังจากเทพโครนัสกลืนกินลูกทุกคนที่เกิดจากเทพีเรอาลงท้องไปเขาก็ลำพองว่าตนสามารถทำลายภัยที่จะมาคุกคามชีวิตตามคำทำนายไปได้แล้วแต่เทพีเรอาที่รู้สึกโกรธและไม่พอใจกับการกระทำของสามีจึงต้องการขัดขวางด้วยการไปขอคำแนะนำจากเทพีไกอาซึ่งมารดาก็ให้ความช่วยเหลือด้วยการซ่อนซุสหลานชายที่เพิ่งคลอดออกมาฝ่ายเรอาก็ใส่ก้อนหินลงไปในเสื้อผ้าเด็กแทนที่ลูกชายแล้วหลอกให้โครนัสกลืนลงไปจากนั้นก็นำทารกซุสไปซ่อนไว้อย่างระมัดระวังในถ้ำเล็กๆบนเกาะคริตแล้วซุสก็เติบโตขึ้นมาจนสามารถโค่นเทพโครนัสผู้เป็นบิดาได้ในที่สุดครับ